ครงการท่อลดเสียงตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ต่อยอดจากโครงการเดิมนะครับที่บริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธได้ทำร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศต่อยอดในเรื่องของเดิมทำไว้เป็นขนาด9มิลลิเมตรเสร็จแล้วในตัว9มิลลิเมตรนี้เราทำและประสบความสำเร็จสามารถจำหน่ายให้กับพร้อมอาวุธปืนขนาด9มิลลิเมตรให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เป็นจำนวน36ชุดทางนี้ก็เลยมีการขยายผลงานในการวิจัยต่อไปเพื่อที่จะทำทั้ง9มิลลิเมตร 5.56 แล้วก็ 7.62 โดยใช้ท่อลดเสียงเดียวในขั้นต้นเมื่อกี้ได้ทำการทดสอบลองยิงแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าขั้นตอนการทดสอบการวิจัยเนี่ยมันจะต้องมีการทดลองหลายครั้งจนกว่าจะได้จุดที่มาตรฐานแท้ๆว่าท่อลดเสียงนี้สามารถลดเสียงเก็บแสงที่ออกจากปากของกล้องปืนเนี่ยได้เพียงพอกับความต้องการที่แท้จริงหรือไม่นะครับซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญแล้วก็มีเครื่องวัดทุกอย่างเครื่องวัดเสียงเครื่องวัดแสงต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำให้ในจุดที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเกิดทำสมบูรณ์ได้เรื่องของการตลาดเรื่องของการขายเรื่องผลิตในการส่งเสริมอุตสาหกรรมของประเทศก็จะเกิดขึ้นได้ครับเพราะสำคัญที่สุดคือคุณภาพและความเป็นมาตรฐานซึ่งงานวิจัยเนี่ยผมอยากเรียนว่าเราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้เทคโนโลยีทันสมัยอย่างตลอดเวลาเพราะว่าเทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาไปโดยตามลำดับโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนี้จะต้องทำหน้าที่ในการวิจัยพัฒนาปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้มีความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดคือต้องทำให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้มีคุณภาพมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็สู่สายการผลิตให้ได้ในอนาคต